Hello, English with Shanti today นะคะวันนี้เรามี10ประโยคเอาไว้ขอบคุณแฟนฝรั่งนะคะโอเคอย่าพูดเยอะนะเจนจะพูด2รอบแล้วก็พูดตามจดเก็บคำศัพท์ทุกวันเด้อโอเคไหมดูตัวอย่างประโยคแรกเลยนะคะ Thanks for always being by my side Thanks for always being by my side ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดอะไรแบบนี้นะคะหรือ You are the best You are the bestคุณแบบว่าดีที่สุดเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ I owe you one I owe you one ฉันติดหนี้บุญคุณคุณก็ได้นะคะหรือ What would I do without you What would I do without you ฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีคุณอะไรแบบนี้นะคะ Many thanks ขอบคุณมากๆนะคะ I really appreciate it I really appreciate it ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากก็พูดได้นะคะ How can I say thank youHow can I say thank you? ฉันจะพูดขอบคุณยังไงดีเนี่ยก็พูดได้นะคะ That's very kind of you. That's very kind of you. คือคุณแบบใจดีมากเลยอะไรประมาณนั้นนะคะหรือ Your support means so much. Your support means so much. การสนับสนุนของคุณเนี่ยมันมีความหมายมากอะไรประมาณนั้นนะคะหรือฉันจะไม่มีวันลืมคุณ I won't forget you.I won't forget you. ฉันจะไม่มีวันลืมคุณฉันจะไม่ลืมคุณอะไรประมาณนั้นก็พูดได้นะคะโอเคไหมเอาประมาณว่าอย่าพูดแค่thank you ซึ่งใครๆก็รู้ใช่ไหมรู้ thank you very much ใครๆก็รู้นะคะที่แปลว่าขอบคุณมากๆอะไรประมาณนี้เราจะต้องสรรหาภาษาอังกฤษที่มันแบบว่าดูเหมือนรู้ศัพท์แล้วก็อยากจะขอบคุณจากใจขอบคุณไปแล้วแฟนฝรั่งแบบว่ารู้สึกได้ว่าเราอะแม้เราไม่เก่งภาษานะแต่แบบว่าเราสรรหาภาษาอังกฤษที่แบบที่ไม่ใช่แค่ thank you ทั่วไปนึกออกไหมเขาฟังแล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงความรักว่าเขาขอบคุณเราจริงๆแล้วมันทำให้เขาอยากจะ support หรือว่าดูแลหรือว่ารักเรามากขึ้นก็ได้นะโอเคไหม